อาจารย์เพลินภรรยาถวายสังฆทาน 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐาน 이 오후 시간에도 저희가 주님 앞에 모였습니다. ในตอนบ่ายนี้เรารวมตัวต่อหน้าพระพักตร์เรา 성령님께서 함께하여 พระ 주셔서 วิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้อง 주님이 원하시는 설교를 저희들이 배워갈 수 있게 하여 ให้เรา 주옵소서. เรียนรู้ถึงวิธีการที่จะเตรียมคำเทศนาแบบอธิบายซึ่งเป็นที่โปรดพระทัยพระองค์ 이 시간에도 하나님께 귀한 예물 드립니다. ในช่วงของนี้อาจารย์เพลินภรรยาถวายสังฆ 이 예물과 예물 속에 담긴 우리들의 마음을 받아 ขอพ 주옵소서. ระเจ้าทรงรับเงินถวายพร้อมคำอธิษฐานของเขา 약속하신 하늘의 복과 땅의 복으로 충만하게 채워 ขอให้เขา 주옵소서. เต็มไปด้วยพระคุณของพระเจ้า 주님의 나라를 이 땅에 이루어가는 축복의 예물로 축복해 ขอ 주옵소서. พระเจ้าไว้พระพรมันถวายให้สมพรแก่ผู้อื่น 예수님의 이름으로 기도 อ 올려옵나이다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 아멘. 점심 맛있게 드셨어요? ทานข้าวอะไรไหมครับ 네. 전 너무 맛있게 먹었습니다. อาจารย์บอกก็กินข้าวอร่อยมาก 베트남 쌀국수가 더 맛있는 것 อร่อยกว่านะครับก๋วยเตี๋ยวที่เวียดนาม 같아요. 이제 이 오후 시간에는 이제 조금 더 설교를 작성하는 실제적인 방법에 대해서 저희가 공부를 해보고 ตอน 있습니다. บ่ายนี้เราจะศึกษาวิธีการที่จะเตรียมคำเทศนาอย่างละเอียด 이제 오전에 저희가 이제 강의 설교가 무엇인가 하는 내용을 조금 ตอน 다뤘습니다. เที่ยงข้าพเจ้าอธิบายถึงการเทศนาแบบอธิบาย 5가지 요소를 제가 ปัจ 설명드렸습니다. จัยกี่ประการครับ5ประการจำได้เนาะ 이번에는 강해가 아닌 것에 대한 특징을 보여주는 4가지를 좀 พี่น้อง 말씀드리겠습니다. หน้า6นะครับ2 3 4นะครับสิ่งที่บ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นการเทศนาแบบอธิบาย 성경에서 은혜 받기 전에 자기가 먼저 하고 싶은 말이 결정되는 경우입니다. หนึ่งเป็นอะไรครับคิดหัวข้อเทศนาขึ้นมาก่อนแล้วหาข้อพระคัมภีร์ที่สนับสนุน 그러니까 말씀 속에서 은혜를 받은 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าตัวเขารับพระคุณผ่านทางพระคัมภีร์ครับ 내가 먼저 하고 싶은 말이 그 말씀 속에서 먼저 결정이 되는 경우. เขาเลือกหัวข้อก่อนเข้าใจไหมครับ 한국의 이동원 목사님이라는 설교자가 계십니다. ที่เกาหลีนะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อลีครับลีตงวัน 이제 이분이 미국에서 이제 설교학을 공부할 때였는데 อาจารย์ไปที่สหรัฐกับวิชาเทศนา 이 교수님이 설교문을 하나씩 제출하라고 얘기를 ศา 했습니다. สตราจารย์เรียกร้องให้นักศึกษาแต่ละคนยื่นคำเทศนาเรื่อง 그래서 이분이 요한복음 3장 16절 말씀을 본문으로 정하고 อาจารย์ลีนะครับเอาข้อพระคัมภีร์จากยอห์นบทที่3ข้อ 그리고 이제 설교문을 멋있게 만들었습니다. 16ก็นำเขียนคำเทศนาสวย 그래서 이제 교수님께 제출을 แล้วยื่น 했는데 ให้แก่ศาสตราจารย์ F를 맞은 거예요. แต่ศาสตราจารย์ให้คะแนน F ตกใช่ไหมครับไม่ผ่านแล้ว 이분이 굉장히 마음이 상했습니다. อาจารย์ลีนะครับเสียใจทำไมศาสตราจารย์ให้คะแนนว่า F ตก 왜냐하면 미국에 공부하러 가기 전에 이미 한국에서 이분은 유명한 설교자였습니다. ก่อนที่อาจารย์ลีไปเรียนที่สหรัฐนะครับพี่น้องในคริสตจักรบอกว่าอาจารย์ลีเทศนาดีมาก 나름대로 자기는 설교를 잘하는 사람이라고 생각을 했고 อาจารย์ลีก็คิดในใจว่าใช่เราเป็นผู้รับใช้ที่เทศนาดี 그래서 이제 설교문을 제출했는데 F를 맞은 거예요. แต่ตัวเองมีความมั่นใจแล้วก็เขียนคำเทศนายื่นแต่ศาสตราจารย์นะครับบอกว่าคนไม่ผ่าน 이번에 이제 교수님한테 항의를 하러 갔습니다. ก็เลยนะครับย่ำเยียดศาสตราจารย์เพื่อจะประท้วง 자기가 C나 D를 맞으면 E를 하겠다는 거예요. อาจารย์ลีคิดว่าถ้าได้คะแนน C หรือ D โอเคยอมรับ 그 설교를 못할 수 있다. 이해를 เขียน 하겠다. คำเทศนาไม่ค่อยดีหรือไม่ถูกใจกับผู้ส่งได้เลย 근데 이제 F는 낙제인데 แต่ถ้าได้นะครับเกรด F นั้นนะไม่ผ่าน F를 준 거에 대해서 자기가 항의를 한 것입니다. ก็เลยไปติดต่อนะครับทำไมอะไรเป็นสาเหตุท่านให้คะแนนว่า F
그때 교수님이 그 이동호 목사님께 그렇게 얘기를 했답니다. ศาสตราจารย์อธิบายสาเหตุให้แก่อาจารย์ลีว่า 당신이 설교문을 작성하기 전에 ก่อนที่คุณเขียนคำเทศนา 이미 사랑이라는 것을 어떻게 설명하겠다는 얘기가 너 안에 있지 않았냐. คุณคิดว่าจะเทศนาด้วยเรื่องความรักอย่างไรคุณคิดมาใช่ไหม 그래서 요한복음 3장 16절을 인용해서 แล้วก็อ้างหนึ่งยอห์นบทที่3ข้อที่16ให้สนับสนุน 실제로 네 마음속에 있었던 얘기를 써놓은 게 아니냐. แล้วก็เราคนมีหัวข้อใช่ไหมครับตั้งว่าเทศนาแห่งความรักก็เลยเอาข้อพระคัมภีร์ให้สนับสนุน 이동호 목사님 그렇다고 얘기를 했습니다. อาจารย์บอกว่าใช่เป็นอย่างนั้น 그러면은 그게 왜 네 이야기지 그게 설교야 이렇게 말을 하더랍니다. ศาสตราจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่เทศนานะเป็นความคิดของคุณเอง 그 네가 말하는 그 설교는 성경에서 나온 이야기가 아니라 คำเทศนาของคุณนั้นไม่ได้มาจากพระคัมภีร์มาจากความคิดของคุณ 네 마음에서 나온 거다. มาจากจิตใจของคุณ 그건 설교가 아니다. มันไม่ใช่คำเทศนา 이동호 목사님이 그게 굉장히 충격을 받았다 그래요. อาจารย์ลีนะครับได้ยินคำอธิบายจากผู้สอนใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกตกใจ 그런 경우가 의외로 많습니다. ผู้รับใช้หลายคนนะครับกำลังทำเหมือนอาจารย์ลีคนนี้ 그 성경 본문에서 내가 은혜를 받기 전에 ก่อนที่จะรับพระคุณผ่านข้อพระคัมภีร์ 이미 그 성경 본문을 가지고 내가 하고 싶은 이야기가 쫙 나열되어 있습니다. เรามีความคิดและก็อ้างข้อพระคัมภีร์นี้น่าให้สนับสนุนความคิดของตน 이런 것은 강의 설교가 아닌 것이다. เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับฟังคำอธิบายถึงการเทศนาแบบอธิบายว่ามันไม่ใช่เทศนาแบบอธิบาย 두 번째는 สองครับ 그 읽은 본문하고는 관련이 없는 얘기를 하는 거죠. บอกเนื้อเรื่องแล้วแต่เมื่อเทศนานั้นไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่บอก 만약에 이제 그 본문과 관련된 얘기를 한다면 ถ้าเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับข้อพระคัมภีร์ 설교를 듣는 사람이 설교를 듣고 본문을 더 잘 이해를 할 수 있어야 됩니다. ให้เราผู้ฟังคำอธิบายคำเทศนาจากโสโบเขาเข้าใจเนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ลึกหรือกว้างขึ้น 근데 어떤 본문은 성경을 읽어놓고는 본문에 대한 하나의 설명을 하지 않아요. แต่ผู้รับใจบางคนเรื่องข้อพระคัมภีร์ให้ที่ประชุมอ่านแต่ไม่ได้อธิบายหรือเทศนาถึงข้อพระคัมภีร์นั้น 그냥 설교를 시작하기 위해서 한 번 읽었을 뿐이에요. เพื่อจะเทศนาให้ที่ประชุมอ่านหนึ่งรอบจบ 그리고는 본문과 관계없는 얘기를 쫙 합니다. แล้วเทศนานะครับโลกข้อพระคัมภีร์ไป 이것도 역시 강의 설교라고 할 수 없습니다. ก็ไม่ใช่การเทศนาแบบอธิบายพี่น้องฟังเข้าใจใช่ไหมครับ 이제 세 번째는 สาม 본문의 내용을 자세히 설명하기를 했습니다. เทศนาตามเนื้อเรื่องอย่างละเอียดครับ 근데 그것이 지금 오늘 우리들의 삶과는 아무 관련이 없는 거예요. แต่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตในปัจจุบันของใครผู้ฟัง 아까 제가 오전에 이제 이사가 리브가 얘기했는데 ก่อนเที่ยงใช่ไหมครับข้าพเจ้านะครับให้พี่น้องฟังเรื่องอิสราเอลเลยครับ 그 이사가 리브가 이야기를 읽어놓고 하나의 เรื่องราวของอิสราเอลครับ 하나의 옛날 이야기처럼만 들린다면 ถ้า 그건 พี่น้อง 설교가 ฟัง 아니에요. เรื่องนั้นว่าเป็นเรื่องเก่าแล้ว 그 본문의 이야기와 오늘을 살아가는 나와 연관점이 있어야 됩니다. ไม่น่าจบแค่นั้นใช่ไหมครับเอาเรื่องของอิสราเอลเชื่อมโยงกับชีวิตในปัจจุบันของพี่น้องในคริสตจักร 아니 그 성경 본문과 오늘을 살아가는 나와 아무 관련이 없다면 그것도 역시 ถ้า 강해서 ไม่มีความสัมพันธ์เรื่องในพระคัมภีร์กับชีวิตของเราปัจจุบันนี้มันไม่ใช่การเทศนาแบบอธิบาย 이제 마지막 네 번째는 สี่ครับ 이제 그 메시지를 좀 더 구체적으로 적용을 해주는 것입니다. พูดถึงเนื้อเรื่องแต่ไม่พูดถึงการประยุกต์ใช้ 예를 들어서 이제 이런 설교를 많이 들으셨을 겁니다. พี่น้องเคยนะครับฟังคำเทศนาแบบนี้ก็ได้ครับ 예수 믿는 여러분들은 사랑해야 됩니다. ผู้เชื่อในพระเยซูต้องรักกันและกัน 오늘부터 사랑하십시오. ตั้งแต่วันนี้เราเริ่มรักกันหน่อย 사랑을 실천하십시오. แล้วก็พี่น้องประยุกต์ใช้เป็นจริง 그리고 끝났어요. จบสมมุตินะฮะ 그러면은
어떻게 사랑하라는 얘기입니까? แต่ไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้เรารักกันยังไงใช่ไหมครับไม่น่านะครับพูดอย่างเดียวว่าขอให้พี่น้องรักกัน 누구를 사랑하라는 얘기입니까? ให้เรารักใคร 예, 많은 설교들이 이렇게 그냥 너무 뿌옇게 얘기를 하고 끝냅니다. มีคำเทศนาบางเรื่องนั้นนะไม่ให้เรานะประยุกต์ใช้อย่างเป็นจริง 어떻게 사랑을 하고 실천해야 되는지를 모르는 것입니다. ไม่ได้แนะนำวิธีการที่จะรักกันเป็นจริงหรือเราให้รักอย่างไร 따라서 그 내용을 설교자는 좀 더 구체적으로 적용을 시켜줘야 됩니다. ผู้รับใช้พระเจ้านั้นนะครับเทศนาอย่างเป็นรูปธรรมนะให้เขาฟังและประยุกต์ใช้ได้ 예를 들어서 ยกตัวอย่าง 예수 믿는 사람들은 서로 사랑해야 됩니다. ผู้ที่เชื่อในพระเยซูจงรักกันและกัน 그 사랑을 실천하기 위해서 오늘 저녁부터 아내에게 사랑을 실천하십시오. เพื่อจะการประยุกต์ใช้ว่าไงครับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปของพี่น้องรักนะภรรยาของคนที่บ้านก่อน 뭐 오늘 저녁에 아내를 위해서 뭐 설거지를 해주십시오. เวลาเราจะให้ภรรยานี่เป็นวิธีการนะครับให้เรารัก 이렇게 해서 조금 더 그 내용이 구체적으로 적용이 돼야 됩니다. ให้พี่น้องฟังแล้วก็นะเราฟังแล้วประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม 그렇게 해야 이제 강의 설교가 될 수 있는 것입니다. ให้เป็นคำเทศนาเป็นอธิบายได้ 이렇게 말씀드려도 좀 이해하기가 어려우실 거예요. พี่น้องมาฟังในครั้งนี้ฟังแล้วฟังเล่างงบ้างเข้าใจบ้างใช่ไหมครับต้องฝึกนะต้อง 저도 이제 이 강의 설교를 배우면서 이해하는데 한 5년 정도 걸릴 것 같아요. ข้าพเจ้าเองเป็นอย่างนี้นะครับเรียนวิธีการที่เตรียมคำเทศนาแบบอธิบายใช่ไหมครับฝึกนะตลอด5 ปีนะให้เป็นของตน 어쨌든 ต้องใช้เวลา 이 시간에 좀 같이 좀 익혀보도록 하겠습니다. พี่น้องนะลองชิมดูก่อนใช่ไหมครับแล้วก็หลับบ้านฝึกนะให้เป็นของเรา 이 강의 설교를 이해하기 위해서 필요한 것이 바로 이제 귀납법적 성경 공부입니다. พี่น้องครับดูหน้าที่7นะครับการศึกษาพระคัมภีร์แบบอุปนัยนะครับเพื่อจะนะครับเตรียมการเทศนาแบบอธิบายต้องทำนี่ก่อน 귀납법과 대조를 이루는 것이 연영법이라는 것입니다. พี่น้องเราคุ้นเคยคำนี้ไหมครับอุปนัยคืออะไรอนุบาลคืออะไรไม่ค่อยใช้กันใช่ไหมครับ연영 잘 쓰지 않는 말이라 설명이 좀 잘해야 될까 그러니까 해봐야지 그럼 간단하게 개요만 하죠. 연영법은 일반적인 원리에서 특수한 상황으로 가는 것입니다. พี่น้องครับดูนะเห็นผ่านใช่ไหมครับเป็นเดี๋ยวนี้เป็นวิธีประชุมเป็นอุปนัยข้างบนเป็นอนุบาลนั้นนะจากหลักการทั่วไปไปสู่สถานการณ์พิเศษนะครับ 그러니까는 서로 사랑해야 된다라는 명제가 있고 ดีนะฟังเขาว่านะจำเป็นต้องรักกัน 서로 사랑을 하는 어떤 사건들이 쭉쭉쭉 나열이 되는 แล้วก็มี 것이죠. นะตัวอย่างที่รักกันเล็กกันยังไง 근데 반면에 이제 귀납법이라는 것은 ข้างล่างนะครับเป็นอุปนัย 어떤 특수한 사건들이 쭉 있죠. มีสถานการณ์พิเศษ 근데 이 사건들을 살펴보면서 เรา 서로 สังเกต 사랑해야 สถานการณ์แล้วจำได้ว่าด้วยเหตุนี้เรารักกัน 그래서 일반적인 원리를 찾아내는 นะ 것입니다. เราได้หลักการทั่วไปพี่น้องฟังเข้าใจไหมครับ 그래서 이제 귀납법적인 성경 공부라는 것은 성경에 있는 본문을 쭉 관찰하면서 거기에서 일반적인 원리를 찾아내는 방법을 เป็นอย่างนี้นะครับเราดูข้อพระคัมภีร์ใช่ไหมครับสังเกตข้อพระคัมภีร์ดีๆแล้วได้อะไรครับหลักการทั่วไปเข้าใจไหมครับเกี่ยวข้องกับชีวิตในปัจจุบัน 한번 해보겠습니다. โอเคน่าจะนะลองทำดู 이렇게 성경 이야기를 이렇게 네모로 제가 표시를 하겠습니다. เรื่องราวในพระคัมภีร์นะรูปแบบอย่างนี้นะครับ 아까 우리가 오전에 읽은 이삭과 리브가 이야기를 우리가 읽었습니다. เรื่องราวของอิสราเอลคาเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส 이 이야기를 통해서 저는 이제 이 세모라는 부부 대화라는 얘기를 찾아냈습니다. อาจารย์โกใต้เรื่องนี้จากเรื่องราวของอิสราเอลคาคืออะไรครับ
การคุยระหว่างสามีภรรยาสิ่งที่นะอาจารย์โกได้ใช่ไหมครับ 이 세모를 원리라고 하겠습니다. อาจารย์โกนะเรียกส่วนที่ตัวเองพ้นดูนั้นว่าเป็นวลีหลักการนะหลักการ 이 네모는 성경 시대 이야기입니다. สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเรื่องราวในสมัยพระคัมภีร์สมัยโบราณใช่ไหมครับ 오늘 우리가 사는 시대는 이렇게 동그라미 시대입니다. สมัยของเรานั้นเป็นเหมือนวงกลมไม่เหมือนกับชนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับวงกลม 그러니까 성경 시대의 네모난 이야기가 동그란 현대하고는 맞지 않습니다. สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับวงกลมนั้นนะคนละแบบนะไม่เหมือนกัน 그래서 우리는 이 성경 시대에서 이 세모라는 원리, 진리를 찾아내는 것입니다. เราได้ความจริงทั่วไปจากเรื่องราวอันเก่า 이거는 시대가 지나도 바뀌지 않는 내용입니다. ความจริงทั่วไปนั้นอยู่เหนือยุคสมัยเข้าใจไหมครับทุกสมัยใช้ได้เลยโอเค 그래서 요거를 찾아내서 오늘날 우리 시대에다가 이렇게 적용을 시키는 ผู้ 것입니다. รับใช้พระเจ้าได้ความจริงทั่วไป แล้วประยุกต์ใช้ในสมัยของผู้คนในปัจจุบันนี้ 그러니까 이삭과 리브가의 악이 낳는 사건을 이야기해주고 เราพูดถึงนะเรื่องราวที่อิสราเอลคาได้ลูก 그 이야기 속에서 부부 대화가 중요하다는 걸 찾아내고 แต่ในเรื่องนั้นเราได้นะความจริงทั่วไปว่าไงครับสามีภรรยาต้องคุยกัน 그것이 오늘날 부부 대화가 필요한 상황에다가 맞춰주는 แล้ว 것이다. ก็นะให้พี่น้องประยุกต์ใช้ในชีวิตของตนในสมัยของเขา 이게 이제 설교의 가장 기본적인 틀이 되겠습니다. นี่เป็นนะครับรูปแบบนะครับคำเทศนา 이 과정을 위해서 필요한 세 가지 단계가 관찰, มี3ขั้นตอนนะครับเพื่อจะทำสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับขั้นตอนแรกคือสังเกต 이거를 그냥 열심히 쳐다봐서 이 속에서 세모를 찾아내는 것이 관찰입니다. โดยการสังเกตใช่ไหมครับเราสังเกตสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อจะได้สามเหลี่ยมคือนะสิ่งที่เราจะได้ปัจจุบันนี้ 그래서 이 관찰에서 이 일반적인 원리를 찾아내는 것을 우리가 해석이라고 합니다. เราได้ความจริงทั่วไปเราเรียกหรือใช้อีกคำหนึ่งว่าการตีหรือตีความหมายนะการตีความ 그래서 그 해석한 내용을 오늘을 살아가는 사람들에게 적용시켜주는 것이죠. เอาสิ่งที่เราตีความใช่ไหมครับให้พี่น้องประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน 그래서 관찰하고 해석하고 적용하는 것입니다. ต้องมี3ขั้นตอนนะสังเกตตีความและประยุกต์ใช้ 이걸 좀 더 이제 실습을 하면서 좀 찾아보도록 하겠습니다. เราจะฝึกนะครับให้พี่น้องเข้าใจนะครับมากขึ้น 그 다음에 제가 이제 문맥에 대한 이야기를 좀 설명을 한번 해보겠습니다. อาจารย์ก่อนแนะอีกเรื่องหนึ่งคือเราดูบริบทใช่ไหมครับไม่น่านั่นเลยบริบทนะครับต้องสนใจบริบท 여기 사과라는 단어가 있습니다. มีคำว่าแอปเปิลนะแอปเปิลแอปเปิลอ่านได้ใช่ไหมครับแอปเปิล 그런데 어렵습니다. 한국말에서 사과라는 것은 먹는 사과도 있고요. 예, 미안하다고 말하는 사과도 있습니다. 어떻게 생각하죠? มีคำเกาหลีนะครับซากวานะแอปเปิลนั้นมีความหมายสองนะภาษาไทยมันมีความหมายเดียวใช่ไหมครับแต่คนเกาหลีใช้คำว่าซากวานั้นดึงนะแอปเปิลแล้วก็คำที่สองนะขอโทษเข้าใจไหมครับมีความหมายสองอย่าง 한국말에 그렇게 있는 것 같아요. ภาษาไทยนั้นไม่ค่อยมีใช่ไหมครับเป็นคำใช่ไหมครับแต่เราล่ะอ้างตัวหนังสือนะจีนก็เลยมีความหมายนะครับคำเดียวแต่มีความหมายหนึ่งหรือสองบ้างอย่างนี้พี่น้องฟังเข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่คำเดียวมีสองความหมาย ใช่ครับคำหนึ่งนะมีความหมายสองครับ 그러니까 이제 요 단어만 보고는 먹는 사과인지 미안하다는 사과인지는 알 수 없습니다. คนเกาหลีคนนั้นอาจารย์โกนะใช้คำว่าสักว่าคือแอปเปิลแต่สุภาพมองนะอาจารย์โกพูดถึงแอปเปิลหรือขอโทษไม่รู้ต้องดูบริบทเข้าใจไหมครับถ้าไม่ดูบริบทงงนะแปลว่าเขาใช้คำนั้นเป็นจริงแต่ไม่รู้เรื่อง 그래서 이제 설교자들은 이걸 설교하기 위해서 단어 사전을 뒤져보고 ผู้รับใช้พระเจ้านั้นต้องนะครับเปิดพจนานุกรมว่าคำเนี้ยคำศัพท์นี้มีความหมายตามพระคัมภีร์อะไรนะต้องดู 헬라어 히브리어 막 원어도 뒤져보고 ดูภาษากรีกบ้างดูนะภาษาฮิบรูบ้างเพื่อจะเข้าใจความหมายชัดเจน 그리고 그것을 막 교인들한테 설교를 합니다. แล้วก็อธิบายความหมายสำหรับคำศัพท์ 근데 교인들은 머리만 아프지 하나도 도움이 안 됩니다. แต่พี่น้องส่วนใหญ่นะฟังแล้วฟังเล่าไม่รู้เรื่องเลย 의외로 교인들은 히브리어 헬라어 관심이 없습니다. พี่น้องส่วนใหญ่นะไม่สนใจภาษากรีกภาษาฮิบรูนะภาษาดั้งเดิมไม่สนใจ 교인들이 이게 무슨 뜻이냐 그만 알면 돼요. เรานะครับสอนนะเป็นธรรมดาก็ได้ 그런데 이 단어의 뜻을 아는 좀 더 확실한 방법이 있습니다. มีวิธีการที่จะเข้าใจถึงความหมายสำหรับคำศัพท์ 그게 바로 문맥입니다. คือบริบทนะเราดูบริบทดีๆ ใช้คำเดียวแต่อาจารย์บอกว่าขอให้สามีพูดกับภรรยาว่าขอโทษไปใช้แอปเปิลนะขอโทษถ้าไม่ดูบริบทเป็นอะไรครับงงแอปเปิลเปล่าหรือขอโทษไม่รู้ 이렇게 문장 속에 들어가면 이 단어의 뜻이 명확해집니다. ใช่ครับเอาคำนี้ใส่ในประโยคเต็มๆใช่ไหมครับเข้าใจใช่ไหมครับมีความหมายอย่างนี้ 그래서 여러분들이 성경을 해석하실 때 เมื่อผู้รับใช้ตีความหมายนะครับ 자꾸 이렇게 복잡하게 사전을 뒤지고 이렇게 하는 ไม่น่า 것보다 พึ่งพจนานุกรมอย่างเดียวนะ 문맥을 살펴보시면 됩니다. เราอ่านข้อพระคัมภีร์หลายโรคแล้วจะดูบริบทได้ 그 문맥을 살펴보시면 여기 무슨 뜻인지 문맥 속에서 정리가 됩니다. ใช่สมมติพระเยซูใช้คำว่ารักฉะนั้นเราอ่านหลายโรคดูบริบทเข้าใจว่าพระเยซูใช้คำนั้นว่าเป็นอย่างไร 그래서 설교자는 그 성경의 문맥을 굉장히 중요시해야 됩니다. ใช่ครับนี่คือความสำคัญนะที่ผู้รับใช้พระเจ้านะสนใจดูบริบททุกครั้ง 이것보다 더 큰 문맥이 또 있습니다. ดีนะครับบริบทใหญ่กว่านี้ 이 남편이 오랫동안 바람도 피고 돈도 벌어오지 아니하고 아내를 때리는 그런 폭력적인 남편이었는데 สามีคนนี้นะทิ้งภรรยาไม่สนใจเลี้ยงสมาชิกครอบครัวหรือทำทารุณเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนั้น 그 남편이 아내에게 사과하다 이렇게 말한다면 สามีคนนั้นใช้คำนั้นว่าขอโทษกับภรรยา 이 사과라는 단어는 훨씬 더 풍성하게 이해가 됩니다. เราฟังประโยคนั้นหรือบริบทนั้นเราเข้าใจถึงสามีคนนั้นที่ได้เปลี่ยนไปมากกว่า 그게 문맥입니다. นี่คือบริบทครับ 그래서 우리 설교자들은 성경의 문맥에 아주 집중을 하셔야 됩니다. ด้วยเหตุนี้พระเจ้าพระเจ้านะครับจ้องดูจดจ่อนะบริบทนะครับ 그래서 거기에 이제 동그란 그림이 나와 있죠. พี่น้องครับเปิดชีทนะครับหน้าไหนโอเคนี่หน้านี้นะครับหน้าที่แปดพี่น้องเห็นกลมๆหลายใช่ไหมครับหลายวงกลม 본문 문단이 있으면 มีโยนาครับมีข้อพระคัมภีร์ข้อผีครับ 본문이 있으면 พี่น้องนะครับใส่คำก็ได้นะครับข้อพระคัมภีร์ 이 본문을 감싸주는 또 어떤 문단이 แล้วก็ 있죠. มีโยนาใช่ไหมครับมีประโยคแล้วก็มีโยนา
그리고 이 또 본문을 감싸고 있는 잔이 ก็ 있죠. เป็นบทที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับโย 그리고 นาแล้วของพระคัมภีร์ 마태복음 뭐 누가복음 같은 책이 이렇게 แล้วก็ 있습니다. เป็นหนังสือใช่ไหมครับพระธรรมมัทธิวและอื่นๆนะครับเป็นพระธรรม 그러고 난 다음에 이제 성경 전체에 문맥이 있는 것입니다. แล้วก็มีอะไรครับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมหรือภาคพันธสัญญาใหม่ใช่ไหมครับ 그래서 목사님들은 성경을 부지런히 읽으셔서 ผู้รับใจพระเจ้าน่าจะเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์ทั้ง66เล่มบ่อยครั้ง 본문만 보시는 것이 아니라 ไม่น่านะครับสนใจดูข้อพระคัมภีร์ที่เรื่องข้อเดียวครับ 이 본문이 갖고 있는 전체의 이 문맥을 볼 수 있으셔야 돼요. เราเริ่มจากตรงนี้ดูนะในโยนาดูในบทดูในหนังสือแล้วก็ทั้งพระคัมภีร์ 그렇게 될 때 이제 이 사과라는 단어처럼 풍성한 의미를 찾게 되는 것입니다. แล้วก็มีคำศัพท์หนึ่งอยู่ในตรงนี้เราขยายแล้วเข้าใจทางพระคัมภีร์ 그래서 이제 그걸 가지고 설교하는 것이죠. เราได้ใช่ไหมครับเข้าใจจากบริบทนั้นแล้วเทศนาได้ 자, 실습을 한번 해보겠습니다. เราจะฝึกนะฮะ 누가복음 5장 ลูกาบทที่5ครับ 1절에서 11절 말씀을 한번 1 찾아보십시오. ถึง11พี่น้องเปิดลูกาครับบทที่5ข้อ1ถึง11 5장 1절에서 11절. จับเวลาได้เป็นอันมากใช่ไหมครับนี่ดูกัน 이 내용을 한번 읽어보시고 เกณฑ์จงลบ 네, 읽어보시고 한번 시간을 한 5분 10분 들 테니까 ให้เวลาสัก10 นาทีนะครับให้พี่น้องแต่ละท่านนะอ่านข้อ1ถึง11 물론 짧은 시간이긴 하지만 เราใช้เวลานะครับไม่ยาวเนาะ 나는 이 본문 가지고 어떻게 설교할까? อ่านแล้วก็คิดแล้วก็วางแผนว่าข้าพเจ้าจะเทศนาอย่างไร 나름대로 이렇게 설교문을 한번 적어보시기 ก่อน 바랍니다. พี่น้องนะครับเขียนคำเทศนานะครับสั้น 네, 한번 해보겠습니다. ๆพี่น้องแต่ละคนนะครับทำเลยนะครับอ่านก่อนแล้วก็นะครับเขียนคำเทศนาแบบสั้นๆนะครับภายใน10 นาทีนะใช้เวลาครับ 본문이 있으면 มีข้อพระคัมภีร์ครับ 그 성경 본문에 대한 일반적인 설교 내용들이 많이 있습니다. เราดูคำเทศนานะหลายเรื่องเกี่ยวข้องกับข้อพระคัมภีร์ 나중에 또 말씀을 드리겠지만은 이 설교 원래 본문이 사실은 하나나 두 개밖에 없기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าเราใช้ข้อพระคัมภีร์เดียวกันใช่ไหมครับเราอธิบายถึงนะเนื้อเรื่องจากข้อพระคัมภีร์นั้นคล้ายกัน 그 목사님들이 성경을 연구해서 설교를 하기보다는 ผู้รับใจบางท่านไม่ค่อยนะศึกษาด้วยตนเอง 설교를 준비하는 데 많이 쫓기다 보니까 เขาเรามีเวลาไม่มากนะที่จะเตรียมคำเทศนา 다른 목사님 설교를 듣고 은혜 받은 것을 카피하는 경우가 많아요. แล้วก็เขาเราเปิดนะฟังคำเทศนาของผู้รับใจผู้อื่นแล้วเราก๊อปปี้นะครับแล้วก็นะยกส่วนหนึ่งมาแล้วเทศนาบ้าง 그래서 A라는 목사님이 그 설교를 이렇게 했습니다. ผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะเทศนา 그 설교를 듣거나 또는 보고 B라는 목사님이 은혜를 받았어요. แล้วก็ผู้รับใช้อีกท่านหนึ่งนะผู้รับใช้บีฟังคำเทศนาจากท่านนี้ก็นะเกิดความประทับใจหรือได้รับความผล 그래서 이 목사님이 그 A라는 목사님이 가지고 설교를 카피합니다. ผู้รับใช้บีก๊อปปี้นะคำเทศนาของผู้รับใช้ 물론 그대로 카피하는 건 ไม่ 아닙니다. ใช่ว่าก๊อปปี้ทั้งหมดนะครับบางส่วน 나름대로 자기가 은혜 받은 것을 소화시켜서 สิ่งที่ 얘기하는 ตัว 것입니다. เขารับพักผลส่วนไหนเรื่องไหนก็เอาสิ่งนั้นแล้วก็ขยายเป็นคำเทศนาของเขา 근데 내용은 이 목사님 은혜 받은 것을 그냥 가져오는 거예요. แต่จริงๆแล้วนะผู้รับใช้ปีใช่ไหมครับก๊อปปี้สิ่งที่ตัวเองนะได้รับพักผลผ่านทางคำเทศนาของผู้รับใช้เอง 그
근데 C라는 목사님은 또 B라는 목사님의 설교를 듣고 또 은혜를 받아요. แล้วก็มีผู้รับใช้ C นะครับฟังคำเทศนาของผู้รับใช้ B ก็รับพระคุณ 이런 식으로 또 B의 설교를 แล้ว 카피합니다. ก็ copy บางส่วนไป D라는 목사님은 또 C 목사님 설교 듣고 또 은혜를 ผู้รับ 받아요. ใช้ D ก็นะครับฟังคำเทศนาของผู้รับใช้ C ประทับใจ 그래서 또 카피를 합니다. copy ไปบ้าง 그래서 A, B, C, D 목사님 설교를 หรือ 했지만 ผู้รับใช้ชนะทั้ง 4 ชนะ A B C D เทศนา 설교는 원래 하나밖에 없는 거예요. ใช้ข้อพระคัมภีร์เดียวจริงๆแล้วมีต้นฉบับนั้นมีหนึ่งใช่ไหมครับ 이런 것들이 얼마나 많은지 모릅니다. ในนะครับYouTube นะมีเยอะ 예, 저희 집에 저희 처갓집에 딸이 셋이 있습니다. ครอบครัวของภรรยานะครับมีลูก3 คน 제 아내가 이제 셋째 딸이에요. ภรรยาของข้าพเจ้าที่เสียชีวิตไปนั้นเป็นลูกสาวที่ 그 위에 언니가 있는데 그 동서도 목회자입니다. 3แล้วก็สามีของเขาก็เป็นผู้รับใช้ 그리고 이제 큰 언니가 있는데 แล้วก็ 거기는 มี 이제 พี่สาว 장로. ชนะคนโตใช่ไหมครับแต่สามีของเขาเป็นผู้ปกครอง 근데 그 제일 큰 언니인 장로님이 저한테 그런 얘기를 해요. ผู้ปกครองนะซึ่งเป็นสามีของพี่สาวคนโตใช่ไหมครับพูดกับข้าพเจ้า 자기가 어떤 교회 가서 주보를 보면 ผู้ปกครองชนะร่วมนมัสการในคริสตจักรแห่งหนึ่งดูสุจิบัง 거기에 이제 성경 본문 몇 장 몇 절하고 제목이 แล้ 나온답니다. วก็นะครับบันทึกนะวันนี้ใช้นะข้อพระคัมภีร์นี้แล้วก็นะครับโสบตั้งหัวข้อในการเทศนา 근데 우리 형님은 어렸을 때부터 이제 교회를 쭉 다녀서 장로가 됐기 때문에 ผู้ปกครองใช่ไหมครับเชื่อในพระเยซูตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นเด็กเล็ก 어렸을 때부터 많은 설교를 듣고 큰 거예요. เดียวกับที่ได้ฟังคำเทศนาเยอะครับ 그래서 그 성경을 딱 성경 본문하고 제목을 보는 순간 ผู้ปกครองชนะดูสุจิบังแล้วก็เราดูข้อพระคัมภีร์แล้วก็ดูหัวข้อ 머릿속에 쭈르륵 떠오르는 설교 내용이 있대요. ผู้ปกครองนะสามารถเขียนคำเทศนาเรื่องนี้ได้ 그리고 자리에 앉아서 이제 목사님 설교를 기다리고 있는데 เขาเรานั่งฟังใช่ไหมครับจนกว่านะโสบออกมาเริ่มเทศนา 놀랍게도 목사님이 자기가 알고 있는 내용 그대로 설교한다는 거예요. ผู้รับใช้คนนั้นเทศนาตามนะที่ผู้ปกครองนะคิดแล้วก็เขียนคำเทศนาในใจ 심지어는 이어가까지도 똑같다는 거예요. แล้วก็ยกตัวอย่างนะเหมือนกัน 예, 이런 일들이 벌어지는 겁니다. นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเกาหลีใต้ 그러니까 이제 신앙생활 오래 한 분들은 설교에 대한 기대감이 없어요. เป็นผู้ปกครองมัคคณาเก่าสนที่นะเคยฟังคำเทศนามากมายนะไม่สนใจฟังคำเทศนาจากสวงของเขา 자, 오늘 누가복음 5장 이 본문도 마찬가지입니다. เมื่อกี้ฉันนะครับอาจารย์ก็ให้พี่น้องเปิดลูกาบทที่ 5 แล้วข้อ 1 ถึง 11 ฉะนั้นเขียนคำเทศนา 제가 이 누가복음 5장에서 들은 많은 설교 중에 하나가 ข้าพเจ้าเคยฟังคำเทศนาจากลูกาบทที่ 말씀대로 순종하면 기적이 일어난다 이런 내용이에요. 5 มีหัวข้อหรือเรื่องที่สำคัญว่าเชื่อฟังตามพระคำพระเจ้าจะเห็นความมหัศจรรย์ 밤에 새도록 그물을 던져도 얻은 게 없었는데 เขานะทำงานตลอดคืนไม่ได้จับปลาสักตัวหนึ่ง 순종해서 그물을 던져지니까 그물이 찢어지도록 고기 แต่เขา 잡혔다. เชื่อฟังนะพระคำของพระเยซูแล้วจะจับปลามากมาย 그러니까 당신들도 말씀에 믿고 순종해라. ด้วยเหตุนี้พี่น้องเอ๋ยเชื่อฟังแล้วจะรับพระพร 혹시 이렇게 설교문 쓰시는 분이 아니실까요? พี่น้องเขียนคำเทศนาแบบนี้ไหมครับเมื่อกี้ 예. 그 내용이 완전히 틀렸다고 할 수는 ไม่ 없지만 ใช่ว่านะครับผิดหรือไม่ถูกนะ 그 본문이 그렇게 기록된 정확한 이유는 아닌 것입니다. แต่น่าจะดูบริบทนะมากขึ้นเพื่อจะเข้าใจหรือจับนะประเด็นสำคัญกว่า 왜냐하면 그 본문의 마지막 11절은 어떻게 끝나느냐 하면 เมื่อเราดูข้อที่ 11 จบอย่างไรครับ 제자들이 모든 걸 버려두고 예수님을 따라갔다 이렇게 끝나기 때문입니다. คนเรานั้นทิ้งสิ่งทั้งหมดแล้วตามพระเยซูไปจบด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับเราน่าจะดูนะภาพนี้ 이 말씀과 잘 연관이 안 되는 말이기 때문에 그렇습니다. เราจะเป็นโทษทีต้องดูบริบทนะอย่างถูกต้อง 어떤 분은 또 그렇게 말하는 분도 있어요. มีบางท่านพูดอย่างนี้ก็ได้ 예수님을 위해서 배를 빌려주면
ให้พระเยซูใช้เรือของตน 예수님께서 그 사람을 축복해 주신다는 거예요. พระองค์จะไว้พรเจ้าของเรือนั้น 그래서 베드로가 예수님께 배를 빌려줬기 때문에 เพราะเปโตรจะไม่ให้พระเยซูใช้เรือลำของ 아, 그 머리 치시는 복을 받았다 이렇게 말합니다. เปโตรได้รับพระพรอย่างมาก 아, 그러니까 당신들도 주를 위해서 헌신하시오 이렇게 말합니다. อย่างนั้นพี่น้องอะไรทำเหมือนเปโตรจะรับพระพร 맞나요? ถูกไหมครับ 자, 그래서 이 성경 본문을 이제 제가 관찰한 내용을 한번 보여드리겠습니다. อย่างนั้นนะอาจารย์ก็จะนะครับให้พี่น้องดูตัวเขาสังเกต 그렇게 한번 제가 이따 잠깐 쉬었다가 이 설교를 이 본문을 가지고 시범을 또 한번 해보겠습니다. ข้านะต่อไปข้าพเจ้าจะนะครับลงเทศนาโดยใช้ของพระคัมภีร์ 먼저 이 성경을 보면서 내모를 봐야 합니다. ข้าพเจ้าพูดไปแล้วจะไม่ต้องเราดูอะไรก่อนครับเรื่องราวที่ปรากฏในลูกาบทที่5ใช่ไหมครับเราดูสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน 그 내모는 사건입니다. เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ 우리가 잘 아는 것처럼 예수님께서 베드로의 배에 타셨고 พระเยซูนะครับส่งลงเรือของเปโตร 그리고 그 베드로의 배에서 설교를 하셨고 พระเยซูสั่งสอนบนเรือของเปโตร 베드로에게 그물을 던지라고 พระเย 얘기하셨고 ซูสั่งว่าไงครับให้เปโตรโยนอวนลง 그 결과 찢어지도록 고기가 잡혔고 แล้วก็ได้จับปลาอันมาก 그래서 베드로가 놀란다 뭐 이런 얘기입니다. เปโตรนะรู้สึกประหลาดใจ 이것이 내모입니다. นี่คือนะครับสี่เหลี่ยม 이 사건을 이야기해 주는 것은 설교가 아닙니다. เราอธิบายถึงเหตุการณ์ใดข้อพระคัมภีร์ไม่ใช่คำเทศนาครับ 초대교회에서 왜 이 사건을 얘기했느냐는 거예요. เราน่าจะถามว่าทำไมคริสตจักรยุคแรกนะครับเล่าเรื่องนี้ 성경은 처음부터 책으로 기록된 책이 아닙니다. พี่น้องรู้ใช่ไหมครับตั้งแต่แรกนะครับไม่มีพระคัมภีร์เป็นหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมครับ 소위 말하는 구전, 이야기에서 이야기를 전해주는 거예요. เล่าเรื่องต่างๆใช่ไหมครับคนหนึ่งเล่าเรื่องนี้อีกคนหนึ่งฟังแล้วก็เล่าเรื่องนั้นไปให้แก่คนอื่น 그러다가 그 이야기가 어느 시점에서 책으로 기록이 된 แล้ว 것입니다. ก็ถือศตวรรษที่4หรือเปล่าแล้วก็ทำเป็นหนังสือ 그 초대교회에서 이 이야기를 계속해서 들려줄 이유가 있을 겁니다. ในคริสตจักรยุคแรกใช่ไหมครับมีนะการเล่าเรื่องต่างๆนะครับมีสาเหตุ 그 이야기를 한 의도가 있는 것이죠. แล้วก็มีเจตนาด้วย 그것이 바로 세모입니다. นั่นคือสามเหลี่ยม 왜 이 사건을 이야기했을까? ทำไมคริสตจักรยุคแรกเล่าเรื่องราวนี้บ่อยครั้ง 이 사건이 대체 무슨 의미를 갖고 오는 걸까? มีความหมายอะไรจากเหตุการณ์นี้ 초대교회 성도들은 이 사건 이야기를 들었을 때 무슨 생각을 했을까? พี่น้องในคริสตจักรยุคแรกได้ยินเหตุการณ์นี้เขาคิดเรื่องอะไร 그것을 찾아내는 것입니다. เราหาสิ่งนั้น 그것이 바로 관찰입니다. โดยการสังเกตเข้าใจไหมครับ เราสังเกตดีๆเพื่อจะได้สิ่งนั้น 저는 이 관찰을 하기 위해서 일주일 중에 3일을 투자합니다. ข้าพเจ้าใช้เวลา3 วันเพื่อจะนะครับสังเกต 월요일부터 수요일까지 계속해서 본문을 읽고 또 읽고 또 읽습니다. วันจันทร์ถึงวันพุธข้าพเจ้าใช่ไหมครับอ่านข้อพระคัมภีร์ที่เลือกหลาย10 ครั้งครับ 한국에는 여러 번역본 성경이 있습니다. ที่เกาหลีนะครับมีเวอร์ชันหลายเวอร์ชันนะครับ 그래서 이 번역본도 읽어보고 이것도 읽어보고 바꿔서도 ก็เลยนะ 읽어보고요. ครับเอาเวอร์ชันต่างๆอ่านเวอร์ชันนี้อ่านเวอร์ชันนั้นเป็นข้อพระคัมภีร์เดียวกัน 할 수 있다면 영어 성경도 읽어보고 ถ้าเป็นได้นั้นอ่านพระคัมภีร์อังกฤษด้วย 이런 데 성경을 계속해서 읽어보면서 본문을 관찰하는 것입니다. ใช้เวลา3 วันนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำเดียวคือสังเกต 그러면서 이 세모를 찾아내는 것이죠. เพื่อจะได้สามเหลี่ยมจากข้อพระคัมภีร์นั้น 자, 그러면 한번 여러분 성경을 보시면서 한번 이제 찾아보겠습니다. พี่น้องนะครับดูนะลูกาบทที่5
เราช่วยกันหาสิ่ง 이제 1절에 보면 ในข้อที่หนึ่ง 무리가 몰려와서 하나님 말씀을 들으려는 상황을 얘기하고 있습니다. ข้อที่หนึ่งเห็นว่านะครับฝูงชนมาหาพระเยซูเพื่อจะอะไรเพื่อจะฟังใช่ไหมครับ 이거는 네모를 모르면 동그라미 시대의 사람은 이해를 할 수 없는 내용입니다. ถ้าเราไม่เข้าใจสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับคนที่อยู่ในวงกลมนั้นนะเข้าใจยาก 갈릴리 바다에 가시면 이렇게 자신 호수처럼 동그랗게 되어 있습니다. ทะเลสาบกาลิลีเป็นอย่างนี้นะวงกลมนะครับเป็นวงกลม 그래서 성지순례에 가면 이제 여기서 사람들이 고기를 잡으면서 살았는데 นี่ทะเลสาบกาลิลีใช่ไหมครับมีชาวประมงนะจับปลา 사람들이 이곳에 모여든 것입니다. แล้วก็มีฝูงชนมาถึงตรงนี้ 그리고 예수님은 기적을 나타내셨습니다. พระเยซูทำไมสำคัญ 혈루증 앓는 여인은 예수님이 옷자락만이라도 붙잡아도 병이 났습니다. หญิงคนหนึ่งใช่ไหมมีปัญหาใช่ไหมครับเรื่องตกใช่ไหมเขานะจับนะเสื้อของพระเยซูหาย 예수님 시대에는 병원이 많지 않고 의사가 많지 ใน 않기 สมัยพระ 때문에 เยซูนั้นนะครับหาคลินิกหาโรงพยาบาลยาก 지금보다 훨씬 많은 환자들이 แล้ว 있었습니다. ก็มีคนไข้มากกว่าทุกวันนี้ 그 환자들이 예수님께 와서 고침을 받으려고 했을 것입니다. คนเหล่านั้นมีความตั้งใจว่าไงอยากจะมาหาพระเยซูเพื่อจะนะครับหายโรค 지금 이렇게 병원이 많은 시대에 살면서도 ทุกวันนี้เรามีโอกาสที่จะไปติดต่อโรงพยาบาลได้ 우리 교인들 중에서도 아픈 분들이 เบ 많습니다. สเป็นอย่างนั้นนะครับในคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่มีบางคนไม่สบาย 그분들은 이제 주일날 예배드리러 왔다가 คนเหล่านั้นมามาหาพระเจ้าในการนมัสการ 제가 그들에게 안수기도 해주기를 바랍니다. เขาอยากได้การวางมือจากโสโบา 오늘날도 그랬다면 예전은 이보다 ทุก 훨씬 วันนี้ใช่ไหมครับคนไข้อยากได้รับการวางมือจากโสโบในสมัยพระเยซูนั้นแน่นอน 아픈 사람들은 되게 절박해요. คนไข้นั้นนะครับมีความปรารถนาว่าไงครับอยากจะหายโรค 근데 어떻게든지 예수님의 옷자락을 붙잡으려고 했을 เขา 것입니다. ใช้โอกาสที่จะมาหาพระเยซูใช่ไหม 그 예수님이 그 무리들에게 자꾸 밀려 가다가 보면 มีคนไข้เข้ามาหาพระเยซูพระเยซูเจ้า 더 이상 갈 ถอย 곳이 หลังใช่ไหมถอยหลังนะ 더 이상 갈 곳이 없는 해변에 도달하게 แล้ 됩니다. วก็ถือนะฝั่งทะเล 이 상황에서 예수님이 베드로에게 배를 좀 빌려달라 얘기한 것이죠. พระเยซูนะครับตรัสแก่เปโตรว่าไงขอยืมเรือของคุณหน่อย 그래서 예수님은 이렇게 배 위에 타고 계시고 พระเยซูใช่ไหมครับลงเรือลำนี้ 배를 탈 수 없는 군중들은 이렇게 해변에 모여 있게 된 แล้วก็ 것이죠. นะฝูงชนนั้นนะยืนหรือนั่งฟัง 요즘으로 말하면 이게 강대상이 된 것이고 เป็นเหมือนธรรมะใช่ไหมครับ 여기 이제 회중들이 쭉 앉아 แล้วก็ระ 있는 ที่ประชุมตรงนี้ 예수님께서 이들에게 설교를 하신 พระ 겁니다. เยซูสั่งสอน 설교가 다 끝났습니다. สั่งสอนเสร็จ 여러분 같으면은 이 배를 빌려준 베드로에게 어떤 마음이 들겠습니까? พี่น้องคิดอย่างไรครับเมื่อพระเยซูสั่งสอนเสร็จพระองค์รู้สึกอะไรกับเปโตรครับ 고마운 마음이 생기나요? ขอบคุณแน่นอนใช่ไหมครับ 아마 그래서 예수님은 베드로에게 뭔가 고맙다는 인사를 하셨을 것입니다. พระเยซูคงนะครับ 그리고 뭔가 보상을 해주고 싶었던 거예요. พูดกับนะเปโตรว่าไงขอบคุณมากแล้วก็อยากให้เปโตรได้นะประโยชน์ 그런데 베드로의 배합을 들여다보니까 고기가 없어요. แต่พระเยซูสังเกตนะครับเรือของเปโตรไม่เห็นตัวสัตว์ตัวไม่เห็นปลาสัตว์ตัว 그래서 예수님이 베드로에게 보상을 해주고 싶었던 พระ 거죠. เยซูอยากจะไว้พรเปโตรใช่ไหม 네가 다시 가서 그물을 던지면 เชิญลงนะอวด 고기를 많이 잡게 될 것이다. แล้วจะได้ 그러니까 다시 한번 가서 그물을 던져봐라. เชิญ 이렇게 กลับไป 얘기했어요. ชนะจับปลาอีกครั้งหน่อย 여기까지는 자연스럽게 이해가 됩니다. ถึงนะภาพนี้เราอ่านเข้าใจได้ 이 네모라는 그 당시 상황만 알면은 เราเข้าใจสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ 여기까지는 자연스럽게 이해가 เรา 됩니다. เข้าใจได้ 근데 그 다음에 이제 베드로의 반응이 나오죠. หลังจากนั้นเราเห็นการตอบสนองของเปโตร 5절에 가면 ใน 베드로가 이렇게 ข้อที่ 말합니다. 5ครับ 우리가 밤이 새도록 수고했는데 잡은 것이 없습니다. เปโตรตอบว่าไงครับแม้ว่าเราทำงานหนักนะโต้รุ่งเราไม่ได้จับปลาสักตัว 그
이제 이쯤에 되면 동그라미 시대에 사는 사람들의 의문점이 생깁니다. ผู้ที่อยู่ในวงกลมในปัจจุบันเกิดคำถาม 왜 고기를 밤에 잡았지? ทำไมเขาจับปลากลางคืน 어두운데 배 타고 나가면 위험하지 않나? เอาเรือไปจับปลาในกลางคืนไม่อันตรายหรือ 이 동그라미 시대에 사는 사람은 의문점이 생깁니다. คนที่อยู่ในวงกลมในปัจจุบันใช่ไหมครับเกิดคำถาม 혹시 어부 출신이래가 돼가지고 어부 출신 듣는 청중이 ผู้ฟังนะครับในวงกลมนะครับเป็นชาวประมง 아, 오징어 자리 배는 밤에 나가는구나. ใจไปจับปลาหมึกนั้นต้องนะครับจับนะกลางคืน 아, 밤에 나갈 수도 있겠다 이렇게 생각할지 บางคนนะ 모르겠어요. คิดว่าน่าจะจับปลากลางคืนก็ได้ 근데 많은 사람들은 어부가 아니기 แต่ค 때문에 นส่วนใหญ่ในคริสตจักรนั้นไม่ใช่ชาวประมงใช่ไหมครับเข้าใจยาก 일반적으로 생각을 하는 거예요. เขาคิดนะครับทั่วๆไป 왜 밤에 고기를 잡았지? ทำไมไปจับปลากลางคืน 그거는 동그라미 시대를 살아가는 사람이 คนที่อยู่ในนะปัจจุบันนี้ 네모 시대의 성경 시대를 이해하기 어려운 것이죠. เข้าใจสถานการณ์ในสมัยโบราณ 목사들은 이제 신학을 공부한 사람이기 때문에 สจใช่ไหมครับเรียนศาสนศาสตร์ 이 차이를 설명해 줄 수 있는 것입니다. สามารถอธิบายความแตกต่างระหว่างสมัยนู้นกับสมัยนี้ได้ 갈릴리 바다라는 그 지역에서는 แล้วก็นะครับอธิบายถึงทะเลสาบเกเนซาเรตหรือ 물이 굉장히 맑고 깨끗합니다. แล้วก็นะครับน้ำใสมาก 그래서 그 물이 떨어지는 순간 고기들이 본대요. เมื่อนะครับชาวประมงนะวันลงโยนวันลงปลาเห็นได้ครับเพราะว่าน้ำใสมาก 그래서 깊은 곳으로 도망을 갑니다. ปลานั้นนะครับหนีไปสู่นะครับที่ลึก 그래서 갈릴리 바다에서는 낮에는 고기 잡이를 하지 않는 것입니다. ๆก็เลยนะไม่ได้จับปลากลางวันครับ 밤에 고기를 잡는 거죠. เขานะออกไปจับปลากลางคืน 이거를 목사님들이 설명을 해주셔야 ผู้ 됩니다. รับใช้พระเจ้าน่าอธิบายใช่ไหมครับ 그러면 동그라미 시대 사람들이 이 네모 시대를 이해하는 ค 거죠. นที่อยู่ในวงกลมเริ่มเข้าใจใช่ไหมครับเสียเอียงได้ 그러나 이것도 설교는 아닙니다. นี่ไม่ใช่คำเทศนานะครับอธิบายนะไม่ใช่การเทศนา 왜냐하면 เพราะว่า 동그라미 시대 사람에게는 밤이 맞도록 수고했을 때라는 이 표현이 낯선 표현이지만 คนที่อยู่ในวงกลมใช่ไหมครับอ่านประโยคหนึ่งนะได้ว่าเราทำงานหนักนะโต้รุ่งแต่ไม่ได้จับปลาสักตัวหนึ่งเข้าใจยาก 누가복음 5장 이야기를 듣는 성경 시대의 คน 사람들에게는 ที่อยู่ในนะครับสี่เหลี่ยม 이미 그 시대를 살고 있기 เขา 때문에 นะกำลังดำเนินชีวิตในเวลานั้น 밤이 맞도록 수고했다는 이 베드로의 말이 어색하게 들리지 않습니다. เขาเป็นอะไรฟังเข้าใจทันทีใช่ไหมครับเพราะว่ามีประสบการณ์เดียว 따라서 그거는 이 사건이 말하고 싶은 메시지가 아닌 겁니다. มันไม่ใช่นะครับข่าวสารจากข้อพระคัมภีร์นี้ 본문을 이해하기 위한 설명은 될 수 있을지 น่าจะเป็น 모르겠지만 คำอธิบาย 이 사건이 담고 있는 진리는 아닌 ไม่ 것입니다. ใช่นะความจริงทั่วไป 그러면 베드로가 밤이 맞도록 수고했을 때 얻은 것이 없지만은 이라는 이 말 속에 담겨져 있는 의미가 뭘까요? อย่างนั้นมีความหมายในประโยคที่เปโตรพูดว่าแม้ว่าเราทำงานหนักนะโตรุ่งแต่ไม่ได้จับปลาตัวหนึ่ง 이거는 갈릴리 바다에서는 낮에는 고기가 잡히지 않는다는 그런 고정관념이 있는 것이죠. มีความยึดติดว่าไงครับในทะเลสาบกาลิลีนั้นไม่สามารถจับปลากลางวันได้นี่คือความยึดติด 그래서 밤에 고기를 잡았다는 것입니다. เขาก็เลยออกไปจับปลากลางคืน 그런데 그 밤에 고기를 못 잡았어요. แต่น่าเสียดายไม่ได้จับปลากลางคืน 그러니 지금 당신이 시켜서 내가 그물을 던지면 แต่เป็นกลางวันแล้ว แต่ถ้าเชื่อฟังตามคำสั่งของพระเยซูออกไปจับปลากลางวัน 고기가 잡힐 리가 없다는 거죠. ไม่สามารถจะจับปลาได้เลยเข้าใจไหมครับ 이게 베드로의 말씀에 담겨진 이야기. นี่เป็นความหมายที่เปโตรพูดกับเปโตร 그래서 พูดกับพระเยซู 베드로가 잡은 것이 없지만 시킨 대로 한번 해보겠습니다라고 하면서 그물을 던집니다. แต่เปโตรพูดแล้วบอกว่าไงแม้เป็นอย่างนั้นข้าพเจ้าจะนะโยนอวนลง 그래서 기대감 없이 그물을 던졌는데 เมื่อเปโตรโยน
อ้วนลงเขาระคาดหวังไหม 그분이 찢어지도록 고기에 잡히고 ไม่คาดหวังแต่เกิดอะไรขึ้นครับจับปลาเยอะใช่ไหมครับ 자 여기서 질문입니다. ถามพี่น้องครับ 만약 여러분들이 베드로라면 ถ้าพี่น้องเป็นเปโตรในเหตุการณ์นี้ 지금 그물을 던져서 고기를 전혀 잡을 수 없는 상황에서 สถานการณ์นั้นเปโตรรู้ใช่ไหมครับแม้ว่าโยนอ้วนลงคงไม่ 그물이 찢어지도록 고기를 잡았다면 แต่เขาระได้จับปลาเป็นอันมาก 여러분들이 예수님께 뭐라고 말을 해야 될까요? พี่น้องจะพูดอะไรกับพระเยซูครับพูดเหมือนเปโตรพูดเหมือนเปโตรพูดอย่างไรจ๊ะ Pedroบอกว่ามึงเจ้าข้าอย่ามาใกล้ข้าพงศา 베드로가 얘기했듯이 저한테 가까이 좀 와서 저는 주일이에요 그렇게 얘기했을 것 같은데 예, 비상식적이십니다. อาจารย์น่าจะรู้ก็เลยตอบอย่างนี้นะครับเปโตรได้นะปลาเป็นอันว่าเขาจะพูดอะไรกับพระเยซูในเวลานั้น ขอบคุณ 감사합니다 했겠죠 네, 바로 요즘 ใช่ครับคงพูดว่าไงขอบคุณมากใช่ไหมครับ 좀 전에 우리 사모님처럼 말씀하신 분은 ถ้าเราพูดเหมือนอาจารย์รู้ใช่ไหมครับขออยู่ห่างจากข้าพเจ้าเป็นคนบาปนะ 신앙생활을 오래 하신 분이에요. เขานะครับเป็นคนไหนครับคนที่เชื่อในพระเยซูหลายสิบปีแล้วพูดอย่างนั้นได้ 어렸을 때부터 이 이야기를 너무 익숙하게 들어왔기 때문에 เขาใช่ไหมครับเชื่อในพระเยซูได้นะฟังเรื่องนี้บ่อยครั้ง 이 본문 사건을 놓고 그냥 학습된 거예요. แต่เขาเรียนรู้ก็เลยพูดอย่างนั้นได้ 그래서 그 얘기를 자연스럽게 얘기를 합니다. เขาก็เลยพูดใช่ไหมครับตามข้อบังคับไม่ได้แต่จริงๆแล้วแต่ตรงนั้นผมไม่เป็นอย่างนั้น 그런데 일반인들한테는 하나도 공감이 되는 얘기가 아니에요. ผู้เชื่อใหม่ๆหรือคนที่ยังไม่มีความเชื่อนั้นนะเป็นอะไรครับไม่รู้เลย 그래서 목사님의 설교가 저 달나라 이야기처럼 들리는 겁니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาแต่พี่น้องนะบางคนนะฟังแล้วฟังเล่านะเป็นเรื่องนะอยู่ห่างไกลจากตัวเขา 얼마나 여러분들이 평범한 사람들의 눈을 가지고 성경을 보느냐 그게 관찰의 핵심이기도 합니다. เมื่อเราสังเกตนั้นเราจะเป็นต้องใช้สายตานะธรรมดานะครับไม่น่านะตั้งสูงไปนะครับใช้สายตาของคนทั่วไป 저는 본문을 관찰하다가 바로 이 부분이 이상했습니다. เมื่อข้าพเจ้าเราสังเกตข้อพระคัมภีร์ใช้เวลา3 วันใช่ไหมครับถึงเรื่องนั้นก็รู้สึกแปลก 자, 제가 가장입니다. เป็นหัวหน้าครอบครัว 매일매일 일해서 돈을 벌어서 식구들을 먹여 살립니다. หัวหน้าครอบครัวไปทำงานใช่ไหมทำมากินแล้วก็เลี้ยงชีพสมาชิกครอบครัวเนี่ย 저희 집에 늙은 어머니도 계시고 แล้วก็มีคุณแม่ 제가 키우던 자식이 แล้ว 셋이나 ก็มี 있습니다. ลูก3 คน 그래서 제가 매일 돈을 벌어와야 우리 식구들이 먹고 살 수 있습니다. ออกไปทำงานทุกวันแล้วก็ให้แม่ให้ลูกกินข้าวได้ 근데 어느 날 제가 열심히 일했는데 돈을 한 푼도 못 벌었어요. วันหนึ่งออกไปทำงานไม่ได้กำไรเลย 여러분 가장이 빈손으로 그 집에 들어가는 심정을 아십니까? พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าหัวหน้าครอบครัวทำงานเก่งๆแต่ไม่ได้นะครับประโยชน์ไม่ได้กำไรกลับบ้านเขาเรารู้สึกเป็นอย่างไร 여기 지금 베드로의 심정이에요. นี่คือความรู้สึกของเปโตรคืนวันนั้นครับ 밤새도록 고기를 ใช่ 잡았는데 ไหมครับทำงานหนักตลอดคืนแต่ไม่ได้นะกำไรเลย 한 마리도 못 잡았어요. ไม่เห็นนะสัตว์ตัวนี้ 집에 빈손으로 들어가야 돼요. เขาเราจำเป็นต้องกลับบ้านด้วยมือเปล่า 여러분 이 가장은 너무 비참합니다. หัวหน้าครอบครัวรู้สึกเป็นอะไรครับโทษ 그리고 นะขอโทษกับสมาชิกครอบครัวแน่นอนใช่ไหมครับไม่ให้เขาเรากินข้าว 여기에서 이런 상상이나 이런 걸 펼칠 수 เราน่า 있습니다. จะมาจินตนาการ 어젯밤에 고기 잡으러 나갈 때 เมื่อคืนเปโตรนะออกจากบ้าน 딸이 베드로에게 이렇게 ลูก 말했습니다. สาวน่าจะถามนะคุณพ่อ 아빠 고기 많이 잡아와. พ่อคะขอจับปลามากๆมานะ 나 장난감 사줘야 แล้ว 돼. ก็วันพรุ่งนี้ขอซื้อของขวัญให้แกหนูด้วย 그의 큰딸이 말했습니다. แล้วก็ลูกสาวคนโตก็พูด 아빠 고기 많이 잡아오셔야 돼. คุณพ่อขอจับปลามาก 내일 꼭 등록금 내야 돼. วันพรุ่งนี้ดูเราจำเป็นต้องชำระค่าเล่าเรียน 여러분 이런 이야기를 듣고 베드로가 고기 잡으러 나갔다고 เปโตร 생각했어요. ได้ยินใช่ไหมครับคำพูดจากนะสมาชิกครอบครัวแล้วออกไป
นะจับปลา 한 마리도 못 잡고 빈손으로 가게 됩니다. แต่คืนวันนั้นเป็นอย่างไรครับไม่ได้จับปลาสักวัน 가서 아이들에게 뭐라고 얘기하나요? กลับบ้านแล้วจะพูดอะไรกับลูกได้ครับ 여러분 이것이 가장의 무게입니다. นี่คือนะความรับผิดชอบของหัวหน้าครอบครัว 그런데 이런 베드로이가 그분이 찢어져서 고기가 잡혔어요. แต่เช้าวันรุ่งขึ้นใช่ไหมครับเปโตรได้จับปลาเป็นอันมาก 그러면은 예수님께 뭐라고 얘기를 해야 됩니까? อย่างนั้นเปโตรพูดกับพระเยซูอย่างไรดี 감사합니다. ขอบคุณมากครับใช่ไหมครับ 이게 상식적이에요. นี่คือใช่ไหมครับเรื่องธรรมดา 너무 고맙습니다. ขอขอบคุณมาก 내가 빈손으로 갈 뻔했는데 ๆเกือบจะกลับมาด้วยมือเปล่าแต่อาจารย์ช่วย 이렇게 고기를 잡게 돼서 너무 ใคร 고맙습니다. ข้าเจ้าได้ปลาเยอะแล้วกลับมาด้วยความปรีดี 만약에 여러분들이 설교를 하면서 ถ้าพวกเราใช้เทศนาโดยใช้ข้อพระคัมภีร์นี้ 여러분 가장의 심정을 베드로에게 살짝 얹어서 เราน่าจะนะครับคิดรู้สึกในความรับผิดชอบของหัวหน้าครอบครัวกับ 여러분들의 설교를 진행해 가면 เราจะดำเนินนะครับเขียนคำเทศนา 성도들은 그 이야기에 귀를 기울이기 시작합니다. แต่พี่น้องในคริสตจักรนั้นเริ่มสนใจคำเทศนาของพระเจ้า 왜냐하면 네보시대의 이야기가 아니라 ไม่ใช่นะครับเรื่องราวอยู่ในนะครับสมัยโบราณ 동그라미 시대의 이야기를 하고 있기 때문입니다. เป็นเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา 많은 목사님들의 설교가 재미가 없는 거는 คำเทศนาของผู้รับใช้ทั่วไปไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยมีประโยชน์ 동그라미 시대 사람에게 네보시대 이야기를 할 때는 그런 것입니다. เพราะว่าเหมือนกับเอาเรื่องเก่าๆมาพูดกับพี่น้องในวงกลมคือในสมัยนี้ 자 이제 이렇게 해서 고맙습니다라고 얘기를 해야 되는데 เปโตรคงพูดกับพระเยซูว่าขอบคุณมากใช่ไหมครับ 만일 여기서 베드로가 조금 더 머리가 좋았다면 무슨 얘기를 할까요? ถ้าเปโตรฉลาดกว่านั้นเขาจะพูดอะไรกับพระเยซูครับ 이거 맞추시면 제가 아스크를 쓰겠습니다. ถ้าพี่น้องต่อได้จะได้ไอติมครับ พระเยซูอยู่ตลอดไปเลย อะไรนะ ให้พระเยซูอยู่ตลอดไปเลย อ๋อ예수님 저와 함께 계셔주세요. 오 맞았습니다. 아스크를 쓰겠습니다. มีสิทธิ์ที่จะได้ไอติมกับพระเจ้า 이렇게 말했을 겁니다. 저 같으면은 예수님 나하고 도모합시다. อาจารย์โกนะฮะอยู่ที่นั่นเป็นเหนือเปโตรน่าจะเสนอว่าไงขอร่วมงานหน่อย 그분을 제가 던지겠습니다. ข้าพเจ้าโยนใช่ไหมครับโยนอวนลง 예수님은 고기가 어디 많이 있는지 찍어봐 ขอ 주십시오. พระเยซูชี้หน่อยนะจุดไหนมีปลาบ้าง 그러면 제가 โยน 그걸 던지겠습니다. ข้าพเจ้าโยนอวน 5대5? 5หรือ 만약 그러면 4대1? หรือ4หรือ6 이렇게 협상을 했을지 모릅니다. เจรจากับพระเยซูได้เลยนะครับหรือเราทำสัญญากันนะ 제가 설교하면서 이런 얘기를 하면 재미겠죠? อาจารย์โกจะเอาเรื่องนี้เทศนานะเอาเรื่องนี้ใส่พี่น้องฟังรู้สึกฝังรมกันแน่นอนใช่ไหมครับ 이게 본문을 가지고 하는 거룩한 상상력이에요. นี่คือนาจินตนาการบริสุทธิ์ครับโดยใช้ข้อพระคัมภีร์ 설교를 할 때 성경 이야기만 하지 않고 이런 이야기를 삽입하면 ไม่น่านะครับพูดถึงเฉพาะเรื่องเรานะทางพระคัมภีร์อย่างเดียวเอาเรื่องที่นะพูดเมื่อสักครู่นี้ชนะใส่ไป 그 성경 이야기가 살아있게 들리는 것이죠. ให้มีชีวิตขึ้น 그리고 본문의 내용을 왜곡시키는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเราบิดเบือนนะครับเรื่องที่อยู่ในข้อพระคัมภีร์ 어쩌면 할 만한 이야기를 생략한 걸 상상해내는 것이죠. เรานะจินตนาการใช่ไหมครับให้พี่น้องนะเข้าใจง่ายขึ้น 그런 내용들이 관찰해서 나와야 됩니다. เราได้สิ่งเหล่านี้จากการสังเกตนะครับก็เลยใช้เวลา3 วัน 그런데 이제 그렇게 얘기를 해야 제가 볼 때는 상식적인데 เปโตรพูดว่าขอร่วมงานดีไหมนี่คือนะครับเป็นนะความคิดทั่วไปใช่ไหม 베드로는 뭐라 그랬냐면은 주님 나는 죄인입니다. 나를 떠나실 เป 수 โตร 없습니다. พูดว่าไงครับข้าพเจ้าเป็นคนบาปขอพระองค์อยู่ห่างจากข้าพเจ้าหน่อย 저는 이게 이상했어요. ข้าพเจ้านะสังเกตแล้วก็เข้าใจยาก 베드로 바볼까? เปโตรเสียสติเปล่า 아니 고맙다고 얘기했지. น่าจะพูดพระเยซูว่าขอบคุณใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ขอบคุณ 동업하자고 붙잡아야지. น่าจะเสนอขอร่วมงาน 갑자기 생뚱맞게 뭐가 죄인이야? แต่เปโตรเราพูดว่าไงครับข้าพเจ้าเป็นคนบาป 대체 뭔 죄를 지었다는 거야? เขาเราทำผิดนะเรื่อง
이해가 안 되는 거예요. เข้าใจยาก 그리고 사실 그것이 요 사건의 핵심인 것입니다. จริงๆแล้วนี่คือหลักสาระสำคัญในข้อพระคัมภีร์ 요 의문점이 관찰이고 คำถามนี้ใช่ไหมครับได้การสังเกตใช่ไหมครับเรานะได้คำถาม 이 의문점을 풀어가는 것이 바로 해석입니다. แต่เราจะแก้ปัญหาคือคำถามเนี่ยคือเป็นการตีความ 아까 그 단어의 뜻을 알면 문맥이 최고의 좋다고 그랬죠. ข้าพเจ้าราเน้นว่าไงครับอย่าละเลยบริบทใช่ไหมครับ 그것이 이 본문의 문맥 속에 해석이 들어있습니다. เราสังเกตนะนานๆเข้าใจนะครับแล้วก็ตีความได้ 그래서 그 본문을 또 읽고 또 읽고 또 อ่า 읽고 นและอ่านของพระคัมภีร์ครับ 그러다가 눈에 보이지 않던 게 보이기 시작했어요. ขณะที่ข้าพเจ้าสังเกตแล้วเจอสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน 분명히 봤는데 의식하지 않고 지나간 게 있었습니다. อ่านไปแล้วแต่ไม่ได้ตระหนักนะครับแต่ใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งเพิ่งเจอ 베드로가 고기를 잡기 전에 ก่อนที่เปโตรนะจับปลา 예수님이 깊은 곳에 가서 그물을 던지라고 말했을 때 พระเยซูนะครับตรัสสั่งว่าไงครับไปถึงที่ลึกแล้วก็โยนอวนลง 베드로가 예수님을 뭐라고 불렀습니까? เปโตรเรียกพระเยซูว่าเป็นอะไรครับเปโตรเรียกพระเยซู2 ครั้งใช่ไหมครับคำไหนบ้างพระอาจารย์ใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์นี่เรา 선생님 이렇게 ใช่ 불렀어요. แต่ก่อนนั้นเปโตรเรียกพระเยซูว่าไงอาจารย์ใช่ไหมครับพระอาจารย์ 선생님 이렇게 불렀습니다. 그런데 고기를 잡고 난 다음에는 베드로가 예수님을 뭐라고 불렀습니까? พอได้ปลาเป็นอันมากเรียกพระเยซูว่าเป็นอะไรเป็นพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้าข้าไม่เหมือนกันคนละคำ 주여 이렇게 불렀습니다. อาจารย์ของพระผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้าข้าใช่ไหมครับคนละคำ 고기를 잡기 전과 고기를 잡은 후에 베드로가 예수님을 보는 눈이 달라진 것입니다. ก่อนจับปลาหลังจับปลาสายตาของเปโตรที่เห็นพระเยซูไม่เหมือนกัน 고기를 잡기 전에 예수님은 그냥 존경할 만한 스승이었습니다. ก่อนที่เปโตรจับปลานั้นเข้าใจพระเยซูว่าไงเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งผู้สอนท่านหนึ่ง 근데 고기를 잡고 난 다음에 바라본 예수님은 หลังจับปลาเป็นอันมากแล้วก็ดูพระเยซูอีกครั้งเพิ่มเข้าใจว่าไงไม่ใช่นะอาจารย์ธรรมดา 인간 예수가 아니라 하나님의 아들 예수였습니다. เป็นพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าไม่ใช่นะครับมนุษย์นะครับบุตรมนุษย์ไม่ใช่ 예수님은 자기 배에 하나님이 타고 있다는 사실을 알고 เป 있습니다. โตรเพิ่งรู้ว่าไงครับเขาเชิญพระเจ้ามานั่งเรือของเขา 이건 마치 이사야서 6장에서 เหมือนในอิสยาห์บทที่6ครับ 이사가 성전에서 기도하러 들어갔다가 อิสยาห์เข้าในพระวิหารเพื่ออธิษฐานใช่ไหมครับ 하늘문이 열리면서 เขาเห็นว่าไงครับ 거룩하다 거룩하다는 천사의 ท้องฟ้า 합창 แหว 소리에 กออกแล้วก็ได้ยินเสียงว่าไงบริสุทธิ์บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ 하나님을 만났을 때에 อิสยาห์พบพระเจ้า 화로다 나여 죽게 되었도다 이렇게 고백하는 그 장면을 อิสยาห์พูดว่าไงครับพิบัติใช่ไหมครับพินาศ 그래서 이 장면에서 베드로가 예수님을 하나님의 아들로 봤다는 사실을 여러분들이 발견하셔야 돼요. เราใจพระเจ้านะครับต้องนะครับเจอนี่ว่าไงหลังจากปลาเป็นอันมากเปโตรเพิ่งรู้ว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า 이 그물이 찢어지는 사건은 แล้วก็เราได้ปลาเป็นอันมาก 예수님에 대한 새로운 발견을 갖고 왔습니다. ให้เปโตรเข้าใจพระเยซูว่าไงครับพระเยซูเป็นพระเจ้า 여기서 이제 성도들에게 그런 도전을 할 수 있죠. เราท้าทายพี่น้องในนะครับที่นี่ 당신은 인간 예수, 선생님 예수를 만났습니까? คุณได้พบนะครับพระเยซูผู้เป็นมนุษย์ 아니면 하나님의 아들 ห 예수를 รือพ 만났습니까? บพระเยซูผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า
이런 도전을 설교 중에 할 수 있을 เรา 것입니다. ท้าทายพี่น้องใช่ไหมให้เขาคิดไปเลยครับ 그러면 이제 이 변화 속에서 베드로에게 일어난 더 큰 변화가 있습니다. แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้น 그것은 바로 고정관념이 깨진 것입니다. เปโตรสามารถทำลายความยึดติดได้เลยด้วยเหตุการณ์นั้น 갈릴리 바다에서 고기잡이를 하는 사람은 이런 고정관념이 있습니다. ชาวประมงในทะเลสาบกาลิลีนะมีความยึดติด 낮에는 절대로 고기가 잡히지 않아. ในกลางวันไม่สามารถจับปลาได้นี่คือความยึดติดของชาวประมง 절대로 고기가 잡히지 않아. เป็นไปไม่ได้ 그런데 แต่ 그물이 찢어지도록 고기가 잡힌 것입니다. แต่ได้ปลาเป็นอันมาก 이 베드로의 고정관념이 깨진 것입니다. ความยึดติดของเปโตรถูกทำลาย 저와 여러분의 인생 속에서도 이런 고정관념이 있습니다. ไม่ใช่เปโตรคนเดียวนะครับทุกวันเนี่ยผู้รับใช้และผู้เชื่อใช่ไหมมีความยึดติดด้วยครับ 저는 이 고정관념이라는 진리를 발견한 것입니다. คำเจ้าได้คำว่าความยึดติดคือความจริงทั่ว 그리고 이 고정관념이라는 진리를 이 현대 사회로 갖고 온 것입니다. เอาความยึดติดนี้นะมาถึงปัจจุบันนี้ 그래서 현대인들이 묶여 있는 여러 가지 고정관념에 대해서 제가 도전을 ข้า 합니다. พเจ้าท้าทายพี่น้องนะที่มีความยึดติดหลายเรื่อง 그런 많은 고정관념 중에 하나가 หนึ่งในความยึดติดเหล่านั้นครับ 내 남편은 절대 안 바뀌어. สามีของฉันคงไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด 저 인간은 희망이 없어. เขาไม่มีความเชื่อตลอดชีวิต 교회에서 목회하다 보면 그런 고정관념을 갖고 있는 분들이 많습니다. เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเห็นพี่น้องบางคนในคริสตจักรเป็นอะไรครับ มักจะมีความยึดติดใช่ไหมครับสอนแล้วสอนเล่าเข้าดื้อตลอดเข้าใจไหมครับ 그런 고정관념 중에서 가장 무서운 고정관념은 자기에 대한 고정관념입니다. แล้วก็มีความยึดติดนะที่อันตรายมากที่สุดนั้นเกี่ยวกับตัวเรา 저는 초등학교 때 아버님이 저를 버리고 집을 나갔습니다. พูดไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อข้าพเจ้าเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมครับคุณพ่อทิ้งครอบครัวไป 넌 아버지께 버림받은 아이야. ตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้ามีความยึดติดว่าไงครับ 결손가정아이에 희망이 ที่ 없어. ถูกพระเจ้าทิ้ง 너는 버림받은 인생이야. เป็นชีวิตที่ไร้ค่า 너는 아무것도 할 수 없을 거야. คุณไม่สามารถทำอะไรได้ 이런 자신에 대한 고정관념입니다. นี่คือความยึดติดที่อาจารย์โกเคยมีเมื่อเป็นเด็กเล็ก 베드로에게도 그런 고정관념이 เปโตร 있었어요. คงมีความยึดติดเหมือน 나는 어부로 태어났어. ข้าพเจ้าเกิดเป็นชาวประมง 나는 평생 갈릴리 바다에서 고기나 잡을 ต้อง 거야. ทำงานบริเวณทะเลสาบกาลิลีตลอดชีวิตแล้วตาย 이게 내 인생이야. นี่คือชีวิตของข้าพเจ้า 난 고기나 잡다 죽을 거야. ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตนะอย่างชาวประมงแล้วตายวันหนึ่ง 나에게 꿈이 있다면 좀 고기를 많이 잡아서 돈 많이 버는 거야. ข้าพเจ้ามีความหวังคืออยากได้ปลามากให้เป็นนะครับดีกับครอบครัวจบ 이런 베드로에게 이 사건은 고정관념을 깨는 거였습니다. แต่เปโตรนะติดกับนะเรื่องเหล่านั้นแต่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเปโตรในวันนั้นเป็นอะไรทำลายความยึดติดของเปโตร 이 베드로에게 예수님이 이렇게 พระ 말씀하십니다. เยซูตรัสแก่เปโตรว่า 나를 따라오너라. จงตามเรามาเถิด 너희가 사람을 낳는 어부가 될 เจ้า 것이다. จะได้คนจะได้ 어부로서 네 인생이 끝나는 게 아니다. ไม่ใช่ว่าเจ้าตายด้วยนะอาชีพชาว 너는 이 세상을 변화시킬 수 있는 เจ้า 사람이 จะ 될 เป 수 ลี่ยนโล 있다. กนี้ 그전에는 베드로가 절대 그런 생각을 하지 않았습니다. ก่อนที่เขาเรามาพบพระเยซูไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน 그러나 이 그물이 찢어지는 경험을 แต่ 통해서 เขาได้นะความมาสัจจ์ของพระเยซูเขาเราเปลี่ยน 베드로는 자기에 대한 편견을 깨기 시작했습니다. เขาเราทำลายอคติหรือความยึดติดของตน 너도 사람을 잡는 어부가 될 수 있다. คุณจะเป็นคนที่หาคนได้ 사랑하는 성도 여러분, พี่น้องที่รัก 여러분들은 하나님의 아들 예수를 만났습니까? เราถามพี่น้องในคริสตจักรได้ใช่ไหมครับว่าพี่น้องได้พบพระเยซูผู้เป็นพระบุตรของพระเยซูหรือเปล่า 만약 여러분이 하나님의 아들 예수를 만났다면 ถ้าคุณพบพระเยซูผู้เป็น 하나님 여러분이 가지고 있는 고정관념을 깨고 เราสามารถจะทำลายความยึดติดของเราได้ 여러분을 통해서 놀라운 일을 하실 พระ 것입니다. องค์จะใช้คุณให้เป็นประโยชน์แก่สังคมแล้วก็ให้แก่นะครับครอบครัวได้ 여러분의 목회에 변화가 있을 수 있습니다. แล้วก็การรับใช้ของ
เราเกิดการเปลี่ยน 여러분의 교회도 부흥이 일어날 수 แล้วก็คริส 있습니다. ตจักรที่พี่น้องรับใช้อยู่จะได้รับคำว่าการ 그리고 여러분도 나눠주고 구워주는 선교를 할 수 แล้ 있습니다. วจะมีส่วนในการทำมิชชั่นต่างประเทศได้ 오늘 이런 예수님의 도전을 받아들이지 않으시겠습니까? พี่น้องอยากจะรับคำท้าทายของพระเยซูไหมครับ 이것이 여기에서 나오는 설교인 것이죠. นี่คือคำเทศนาที่รับจากตรงนี้ครับ 네, 이 흐름을 좀 이해해 보시겠어요? พี่น้องฟังเข้าใจได้ไหมครับ 네. 조금 더 이제 쉬었다가 다시 또 다른 부분을 가지고 좀 더 이제 시범을 ให้ 해보겠습니다. พี่น้องพักนะครับ แล้วจะมานะสอนไม่ใช่สอน 수고하셨습니다. ฝึกอีกเรื่องหนึ่งนะครับไป35ไป350เนาะเซนเชียลชิปเนี่ย수고하셨습니다